มาค่ะวันนี้มาดูสูตรการทำแป้งคอนด็อกกันค่ะสูตรนี้เราไม่ต้องใช้ยีสต์เลยค่ะสามารถเก็บแป้งไว้ได้หลายวันด้วยค่ะแป้งสูตรนี้จะมีความหอมด้วยนะคะนี่จะเป็นคอนด็อกชุบมันฝรั่งค่ะและด้านซ้ายที่เพื่อนๆเห็นนี่จะเป็นคอนด็อกไส้กรอกแล้วก็ไส้กรอกชีสค่ะเด็กๆชอบมากเลยนะคะสำหรับใครที่ขายของทอดแนะนำเลยค่ะเมนูนี้เป็นเมนูขายดีเลยนะคะวิธีการทำแป้งก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะใช้ไข่ไก่3ฟองค่ะเดี๋ยวเราจะตีไข่ไก่กับน้ำตาลทรายก่อนนะคะโดยที่ใส่ไข่ไก่ลงไป3ฟองแล้วก็ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชาค่ะน้ำตาลทราย200 กรัมในขั้นตอนนี้ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องตีหรือว่าเครื่องผสมอาหารเพื่อนๆก็สามารถใช้เครื่องได้เลยนะคะเพราะว่ามันจะเมื่อยมือหน่อยค่ะตามด้วยใส่นมลงไปนะคะ200 มิลลิลิตรค่ะเป็นนมจืดธรรมดารสธรรมชาตินี่แหละค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ200 มิลลิลิตรหรือจะใส่เป็นนมรสหวานก็ได้นะคะตามด้วยกลิ่นวานิลาบัตเตอร์ค่ะ 1-2 ช้อนโต๊ะค่ะใส่2ช้อนโต๊ะก็จะหอมดีนะคะแต่ก็จะเปลืองต้นทุนหน่อยค่ะตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์5 ถ้วยตวงค่ะเพื่อนๆใส่หมด1 กิโลนี้ก็ได้นะคะแป้งดาวฟ้าแนะนำให้เพื่อนๆซื้อยกลังเลยค่ะราคาถูกดีค่ะสำหรับแป้งดาวฟ้าเพื่อนๆทยอยใส่นะคะเพราะว่าถ้าใส่ไปทีเดียว1 กิโลเนี่ยมันจะคนยากค่ะในสูตรที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นี้ก็คือการใช้แป้ง5 ถ้วยตวงนะคะเราจะใส่น้ำ400 ml ค่ะถ้าเพื่อนๆจะปรับสูตรใช้แป้ง1 กิโลปริมาณน้ำก็ใส่เท่ากันนะคะ400 ml ค่ะและปรับน้ำตาลเป็น300 กรัมนะคะแป้งก็จะมีความหอมหวานอร่อยเลยค่ะเดี๋ยวเราจะลงอัตราส่วนไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะเพื่อนๆลงไปดูได้ค่ะเอาจริงๆการตีแป้งมันเมื่อยมากเลยนะคะช่วงหลังเราก็เลยซื้อเครื่องผสมอาหารมาค่ะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆนะคะไปเลือกซื้อกันได้เลยค่ะช่วยเราประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยค่ะหลังจากนั้นเราใส่ผงฟูลงไปนะคะ3 ช้อนชาค่ะแล้วก็ตีแป้งต่อจนให้แป้งเป็นเนื้อเนียนเลยนะคะแป้งประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะเพื่อนๆสังเกตดูนะคะแป้งจะมีความหนืดเดี๋ยวถ้าเราเอาไส้กรอกลงไปชุบแล้วมันก็จะจับตัวกันกับไส้กรอกค่ะเราจะบอกว่าแป้งสูตรนี้เราทำเสร็จแล้วสามารถชุบทอดได้เลยนะคะแป้งก็จะมีความฟูหอมอร่อยค่ะไม่ต้องรอพักแป้งเลยนะคะอันนี้เป็นไส้กรอกจัมโบ้ที่เราแนะนำค่ะเป็นไส้กรอกหมูนะคะไส้กรอกชีสตัวนี้เป็นไส้กรอกที่อร่อยเลยค่ะลูกค้าชอบแล้วก็อันนี้จะเป็นเฟรนช์ฟรายค่ะเพื่อนๆก็ลองเลือกดูนะคะเราแนะนำของที่แมคโครค่ะจะราคาถูกหน่อยแต่ว่าวันนี้เราลืมซื้อมาค่ะเราก็ฉุกเฉินไปซื้อที่ท็อปมาราคาก็จะสูงหน่อยค่ะเพื่อนๆนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะหั่นให้หมด1 กิโลเลยค่ะเตรียมไว้และสำหรับเกล็ดขนมปังถ้าเราซื้อโดยทั่วไปมันก็จะเป็นสีขาวนะคะแต่ว่าวันนี้เราใช้ของอังเคิลบานค่ะก็จะเป็นเกล็ดขนมปังสีส้มนะคะจะมีความสวยด้วยค่ะเนื่องจากเกล็ดขนมปังจะมีเป็นเกล็ดใหญ่หน่อยนะคะเราก็จะมากดทุบๆให้มันมีเกล็ดที่เล็กลงค่ะจะทำให้ตอนที่ลูกค้ากินเนี่ยเกล็ดขนมปังจะไม่บาดปากลูกค้าค่ะหรืออีกเทคนิคนึงก็คือเราจะพรมน้ำไปที่เกล็ดขนมปังนะคะตอนที่เราชุบทอดเนี่ยเกล็ดขนมปังก็จะไม่แข็งจนเกินไปค่ะแนะนำให้หากล่องมาใส่แบบนี้นะคะถ้าเราทำเสร็จแล้วปั้นคอนด็อกเสร็จแล้วไม่หมดก็คือปิดฝาแช่ตู้เย็นไว้ได้เลยค่ะเนี่ยค่ะมันจะเป็นเกล็ดใหญ่ๆแล้วก็จะบีบบี้ให้มันเล็กลงค่ะเราใช้เตาทอดไฟฟ้า6 ลิตรนะคะในการทอดและจะใช้ไฟแรงประมาณ160 องศาค่ะเครื่องนี้ก็ดีนะคะสามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วยค่ะเพื่อนๆวันนี้ตะเกียบหมดค่ะเราก็เลยใช้ไม้เสียบเป็น2 อันคู่กันนะคะแก้สถานการณ์ไปก่อนค่ะทดแทนกันได้เราใช้ไม้เสียบ2 อันเสียบกับไส้กรอกนะคะแล้วก็มาชุบแป้งหลังจากนั้นเราก็รีบวางลงในมันฝรั่งค่ะและไปชุบเกล็ดขนมปังอีกทีขั้นตอนนี้ต้องไวหน่อยนะคะเรารีบชุบเกล็ดขนมปังให้ทั่วทั้งอันแล้วก็นำลงทอดได้เลยค่ะอย่าลืมว่าเราต้องวอร์มน้ำมันทำให้น้ำมันร้อนไว้นะคะพร้อมชุบทอดลงทอดได้เลยค่ะอย่างที่บอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูขายดีค่ะขายได้วันละ200 กว่าไม้เลยนะคะเราเคยยืนขายคนเดียวคือเฉพาะคอนด็อกอย่างเดียวนะคะได้ถึง250 ไม้เลยค่ะเวลามีลูกค้ามาจองเป็น1,000 คนเนี่ยขายรวมลูกชิ้นด้วย 1,000 ไม้ก็คือขายคนเดียวเล่นเอาแม่ค้าเป็นลมเลยค่ะแต่การที่เราขายคนเดียวแล้วเอาอยู่ขายทันก็เพราะว่าเราเตรียมของไว้ก่อน1 วันนะคะที่พูดนี่ก็คืออยากแนะนำเพื่อนๆค่ะถ้าเป็นช่วงไหนที่เราขายดีเรารู้ว่าช่วงเย็นช่วงกลางวันหรือว่าช่วงวันเสาร์อาทิตย์เราขายดีเราก็จะต้องเตรียมของไว้ก่อนนะคะไม่งั้นเราจะพลาดโอกาสในการขายได้ค่ะเราต้องเตรียมอุปกรณ์เตรียมซอสหรือว่าสิ่งที่ต้องใช้หลายๆอย่างเลยค่ะแต่ทางที่ดีนะคะถ้าเราเพิ่มผู้ช่วยเราก็สามารถเพิ่มยอดขายได้ด้วยค่ะอันนี้จะเป็นไส้กรอกแดงนะคะเราจะมาหั่นบั้ง4 แฉกแบบนี้ค่ะแล้วก็นำไม้มาเสียบตรงตูดมันเวลาเรานำไปชุบแป้งทอดลักษณะที่ออกมาก็จะเหมือนปลาหมึกเลยค่ะขอแนะนำนิดนึงค่ะเพื่อนๆสำหรับไส้กรอกแดงนะคะถ้าใครนำไปเสียบไม้แล้วทอดขายเลยเราแนะนำเป็นยี่ห้อแหลมทองนะคะเพราะว่าจะมีสีแดงสวยค่ะ
แต่ถ้าใครนำมาชุบแป้งแบบนี้นะคะสามารถเลือกเป็นยี่ห้อเบทาโกก็ได้ค่ะเพราะว่ายี่ห้อเบทาโกจะต้นทุนต่ำกว่าค่ะแต่ยี่ห้อเบทาโกสีเขาจะซีดๆหน่อยนะคะสีจะไม่ค่อยแดงสดใสเหมือนของแหลมทองค่ะแต่คุณภาพและความอร่อยเหมือนกันค่ะทอดสุกในระดับหนึ่งแล้วก็จับไส้กรอกตั้งเลยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวไส้กรอกตรงหัวตรงที่มันบานๆเนี่ยค่ะมันจะเหี่ยวนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปของช่องพิกคิทเช่นนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะหวังว่าสิ่งที่เราแนะนำจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะสูตรจากใจจากแม่ค้าที่ทำขายจริงค่ะ